จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหินว่าเป็นหินสองสีเหมือนเป็นเส้นทางแบบแยกก้อนหินนะคะมันคล้ายๆหินอ่อนหินอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องไป